สวัสดีค่ะปุ๊กณัฐธิดานะคะวันนี้จะมาดูเพลงประกอบละครปิ่นพักอีกเพลงนึงนะคะที่คุณฟรีนกับคุณเบกกี้เนี่ยได้ร้องเองเลยนะคะเพลงนี้ชื่อว่าเพลงชีวีนะคะก็ได้ยินตัวอย่างนะคะจาก EP ก่อนหน้านี้เนาะแค่ฟังแบบบางท่อนน่ะรู้สึกว่าพร้อมมากนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเต็มๆกันเลยนะคะว่าเป็นอย่างไรแล้วก็ MV เป็นอย่างไรนะคะอุ๊ยเล่นเสียงก่อนสวยจังว้ายน่ารักอ่ะอุ๊ยเพลงแบบน่ารักแล้วก็แบบมีผสมผสานความเป็นไทยอ่ะสวยมากมีตรงนี้ข้างๆกันมันก็ทำให้โอ้โหของฉันภาพสวยมากนี่แหละฉันจะอยากบอกเธอนะจะว่าอะไรนะเธอจะให้วีร้องพอเธอจะอาจจะสงสัยอยากให้เชื่อใจคนคนนี้ที่มีแต่ความมันคงเธอทิ้งใจมีอาหารให้เราได้เกลือน้ำลายอีกแล้วสวยมากมุมสวยภาพสวยเพลงดีดนตรีดีแล้วก็ร้องเพราะพรีเมียมมากไทยเลยนะคะกรุงเทพอะไรเงี้ยโอ้ว้าชุดนี้ก็สวยโอ้โอ้กุ้งไปเที่ยวกรุงเทพเลยตอนนี้อุ๊ยน่ารักอ่ะ
ปสวยจังมีความสดแต่ก็มีความเย็นตาโอ้เพลงดีมากเพลงน่ารักมากแล้วก็ MV สวยมากมันน่ารักไม่หมดเลยอ่ะแล้วแบบภาพ MV ก็สวยอ่ะเขาเกตสีคลิปได้เย็นตาเนาะแต่ขนาดเดียวกันก็มีความสดนะคะแล้วแบบดูไปแล้วก็แฮปปี้มากรู้สึกว่าโอ้โหกรุงเทพเราสวยขนาดนี้เลยหรือแล้วก็ติดหูด้วยอ่ะนานาๆๆๆๆเดี๋ยวต้องไปฟังใหม่ก่อนแล้วก็แบบทำไมฟินเบกกี้ถึงน่ารักขนาดนี้ทำไมถึงน่ารักขนาดนี้ใช้คำว่าน่ารักได้สิ้นเปลืองมากจริงๆนะคะแล้วประทับใจในภาพ MV มากเลยอ่ะพาไปเที่ยวกรุงเทพนะคะทำให้เราได้เห็นว่าเฮ้ยกรุงเทพสวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยคือก็มีหลายๆมุมที่เราอาจจะยังไม่เคยเห็นหรอกอย่างเช่นแบบตอนกลางคืนริมแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรเงี้ยเพราะว่าคือเป็นคนต่างจังหวัดนะคะเป็นคนต่างจังหวัดแล้วเคยใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพแค่ตอนสมัยเรียนเนาะก็ตัวเองจะไปเที่ยวตอนกลางวันมากกว่าแล้วก็เห็นตอนกลางคืนตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยาสวยมากแบบโอ้โหถือว่าเป็น MV ที่เหมือนเป็นแบบเหมือนซอฟต์พาวเวอร์เนาะก็คือมีการนำเสนอรูปแบบวัฒนธรรมรูปแบบวิถีชีวิตสถานที่ท่องเที่ยวนะคะผ่าน MV เพลงนี้นะคะโอ้โหน่าไปแบบถ่ายรูปตามมากโดยเฉพาะวัดอรุณอะทุกอย่างที่ทางทีมงานถ่ายทอดแล้วก็อัพลงมาให้พวกเราได้ดูนะคะล้วนเป็นผลงานที่พรีเมียมมากแล้วก็ชอบการเรียบเรียงดนตรีมากเลยมีการผสมผสานดนตรีไทยมาด้วยนะคะร้อยเรียงกันได้ไพเราะสนองหูมากเลยค่ะอันนี้เพลงที่3แหละที่เราต้องไปฝึกร้องตามนะคะตอนนี้ก็คือยังร้องเพลง Until That Day ไม่ได้เลยเพลงใหม่มาแล้วโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชม MV เป็นเพื่อนกันจนจบนะคะและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายลืมวันวานที่เคยวาดหวังลืมความหลังที่เอาห้องกอดทิ่มน้องไปหักอ้าย